ซื้อบ้านหรือคอนโดอย่าเลือกสุ่ม 4. ชั้นนี้ต่างหากที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ใช่เลข 4 8 หรือ 18อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดบ้านคือที่อยู่อาศัยไม่ใช่การเสี่ยงโชคก่อนตัดสินใจควักเงินควรพิจารณาให้รอบคอบการเลือกชั้นของห้องพักหรือคอนโดไม่ใช่แค่เรื่องห่วงจุ้ยเท่านั้นแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและโอกาสขายต่อในอนาคตถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนจีนหลายคนยึดติดกับความเชื่อเดิมๆว่าชั้น 4 8 หรือ 18เป็นชั้นต้องห้ามเพราะเลข 4 พ้องเสียงกับคำว่าตายเลข 8 ถูกตีความจากสำนวนขึ้นไม่ถึงลงไม่หยุดและเลข 18 ก็โยงกับ 18 ชั้นลบแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ควรระวังยิ่งกว่าความเชื่อเหล่านี้คือ 4 ชั้นต้องห้ามที่คนในวงการอสังหาและสถาปนิกต่างมองว่าไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยหากคุณกำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านควรรู้ไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังกับคำว่ารู้งี้ 1. ชั้นบนสุดดูดีแต่เสี่ยง 3 ด้านหลายคนคิดว่าการอยู่ชั้นบนสุดไม่รวมเพนท์เฮาส์สุดหรูจะให้ความเป็นส่วนตัวเงียบสงบและไม่ถูกก้มกวนแต่แท้จริงแล้วกลับแฝงด้วยข้อเสียใหญ่ 3. ประการร้อนอ้อบอ้าวในหน้าร้อนชั้นบนสุดรับแสงแดดเต็มวันอุณหภูมิภายในห้องจึงมักสูงกว่าชั้นอื่นอย่างชัดเจนเสียงรั่วซึมแม้จะมีระบบกันซึมดีแค่ไหนเมื่ออยู่นานๆก็อาจเจอปัญหาหลังคารั่วซึมหรือฝ้าเพดานชำรุดได้ง่ายพึ่งพาลิฟต์ 100% ทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องรอลิฟต์เสมอหากลิฟต์เสียหรือไฟดับต้องเดินขึ้นลงหลาย10ชั้นซึ่งไม่สะดวกสำหรับผู้สูงอายุครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไฟไหม้ที่ชั้นสูงมักหลบหนีได้ยากกว่ามาก 2. ชั้นล่างสุดสะดวกแต่แฝงด้วยปัญหาเพียบหลายคนชอบชั้นล่างเพราะเดินเข้าออกง่ายไม่ต้องรอลิฟต์แต่รู้หรือไม่ว่านี่คือพื้นที่ที่อับชื้นที่สุดในทั้งอาคารซึ่งนำมาสู่ปัญหาหลายอย่างเช่นชื้นง่ายและแสงน้อยใกล้พื้นดินที่เย็นและต่ำทำให้ความชื้นสะสมง่ายบ้านจึงมักอับชื้นและมีกลิ่นโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแมลงและสัตว์รบกวนอยู่ใกล้พื้นดินจึงเสี่ยงถูกยุ้งแมลงสาบมดหรือหนูบุกรบกวนได้ง่ายขาดความเป็นส่วนตัวอยู่ในระดับสายตาของคนเดินผ่านหากไม่ปิดม่านหรือหน้าต่างก็ถูกมองเข้ามาได้ง่ายแถมยังถูกก้มกวนจากเสียงคนหรือรถที่ผ่านไปมาความปลอดภัยต่ำหากไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาก็เสี่ยงถูกงัดแงะหรือบุกรุกมากกว่าชั้นอื่นๆ 3. ชั้นที่มีคาดเอวสวยภายนอกแต่ใช้งานจริงไม่สบายระยะยาวคอนโดหรืออาคารบางแห่งนิยมสร้างชั้นตกแต่งหรือชั้นที่มีแถบคาดเอว waistline เพื่อให้ด้านนอกดูสมดุลและสวยงามแต่สำหรับผู้อยู่อาศัยกลับกลายเป็นปัญหาไม่น้อยบางแสงลมไม่เข้าแถบปูนที่ยื่นออกมาหลายสิบเซนติเมตรบังแสงแดดและลมทำให้ห้องอับและไม่ถ่ายเทสะสมฝุ่นและขยะจุดคาดเอวกลายเป็นแอ่งรับฝุ่นใบไม้และเศษขยะจากด้านบนตกค้างจนสกปรกและทำความสะอาดยากเสี่ยงน้ำซึมเมื่อฝนตกหนักน้ำสามารถขังบนขอบคาดเอวได้พอสะสมมากเข้าก็ทำให้ผนังชื้นลอกและเกิดเชื้อราได้ในระยะยาว 4. ชั้นเทคนิคเสียงดังรบกวนทั้งวันทั้งคืนชั้นเทคนิคที่ใช้ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำพัดลมระบายอากาศหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆอาจดูไม่น่ากังวลในสายตาหลายคนแต่จริงๆแล้วกลับเป็นตัวการที่ทำให้หลายครอบครัวนอนไม่หลับ
เพราะเสียงเครื่องจักรกลที่ทำงานต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะตอนดึกที่รอบข้างเงียบ เสียงจะยิ่งชัดเจนและน่ารำคาญมากขึ้น นอกจากนี้ ความร้อนและแรงสั่นจากอุปกรณ์ยังส่งผลต่อความสบายในการอยู่อาศัยในระยะยาว บ้านเป็นการลงทุนใหญ่อย่าให้ความไม่รู้ทำให้คุณต้องอยู่แบบไม่มีความสุข แถมขายต่อก็ยาก การเลือกชั้นจึงไม่ควรดูแค่เลขสวย แต่ควรพิจารณาทั้งปัจจัยทางเทคนิคฮวงจุ้ยและความสะดวกในการใช้ชีวิตด้วย รู้หรือไม่กินอาหารจืดเกินไปอาจเร่งความชรา แต่มีเครื่องดื่มที่แพทย์ญี่ปุ่นแนะวันละแก้วช่วยยืดอายุ ลดเสี่ยงสมองเสื่อม แพทย์ชื่อดังชาวญี่ปุ่นเตือนว่า การรับประทานอาหารที่จืดหรือมีสารอาหารไม่เพียงพอ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ อาจเป็นตัวเร่งให้ร่างกายเสื่อมสภาพเร็วขึ้น พร้อมแนะนำให้ดื่มนมวันละแก้ว เพื่อช่วยชะลอความแก่ เสริมสร้างกล้ามเนื้อและลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม จากรายงานของสื่อญี่ปุ่น President Online ระบุว่า นายแพทย์ฮิเดกิวาดะชี้ให้เห็นว่า ผู้สูงอายุมักหลีกเลี่ยงอาหารโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ เพราะกังวลว่าจะย่อยยาก จึงหันไปบริโภคอาหารที่ดูจืดและเบา เช่นผักหรือซุปใส ซึ่งแม้จะดูเฮลตี้ แต่กลับทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีน และไขมันดีที่จำเป็นต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อ ระบบภูมิคุ้มกัน และสมรรถภาพของสมอง นายแพทย์วาดะอธิบายว่า หากร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ อาจทำให้กล้ามเนื้อขาและสะโพกอ่อนแรง เสี่ยงต่อการล้มง่าย สมองเสื่อมเร็วขึ้น และอวัยวะภายในเสื่อมโทรมก่อนวัย แต่หากได้รับโปรตีนเพียงพอ ร่างกายจะดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง กล้ามเนื้อและหลอดเลือดแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันดีขึ้น และลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม และนี่ก็เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของที่แพทย์ญี่ปุ่นแนะวันละแก้ว และให้ช่วยยืดอายุลดเสี่ยงสมองเสื่อม ส่วนอีกครึ่งจะเป็นอะไรนั้น ติดตามได้ใน EP ต่อไปนะครับ เพื่อแก้ปัญหานี้แพทย์วาดะแนะนำให้ดื่มนมวันละ1แก้ว โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากนมมีสารอาหารครบถ้วน5หมู่ อุดมด้วยโปรตีน แคลเซียม และไขมันดี ที่จำเป็นต่อร่างกาย อีกทั้งยังย่อยง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาการเคี้ยว หรือเบื่ออาหาร โดยการดื่มนมในตอนเช้าจะช่วยเพิ่มพลังงาน ขณะที่ดื่มตอนกลางคืนจะช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ในแง่ของปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม แพทย์วาดะแนะนำว่าสำหรับผู้สูงอายุควรรับประทานโปรตีนอย่างน้อย 1.2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ยกตัวอย่างเช่น หากมีน้ำหนัก 60 กิโลกรัม ควรได้รับโปรตีนประมาณ 72 กรัมต่อวัน เพื่อให้ร่างกายดูดซึมและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางนี้ไม่เพียงช่วยชะลอวัย แต่ยังสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีสุขภาพแข็งแรงในระยะยาว คุณเคยสงสัยไหมว่าวันเกิดของคุณพิเศษแค่ไหน บางคนเกิดวันเดียวกันกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวจนเผลอคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางคนกลับไม่เคยเจอใครที่เกิดวันเดียวกับตัวเองเลยตลอดชีวิต แล้วมันเกิดจากอะไร จริงๆ แล้ววันไหนในรอบปีที่มีคนเกิดมากที่สุด และวันไหนที่แทบไม่มีใครเกิดเลยคำตอบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกี่ยวโยงกับปัจจัยต่างๆ ทั้งฤดูกาล วัฒนธรรม พฤติกรรมของผู้คนรวมถึงระบบการแพทย์สมัยใหม่ที่สามารถกำหนดวันคลอดได้ล่วงหน้า บทความนี้จะพาคุณไปไขความลับของวันเกิดผ่านสถิติที่น่าสนใจจากทั่วโลก พร้อมเฉลยว่าวันเกิดของคุณอยู่ในหมวดวันยอดฮิตที่มีคนเกิดเพียบ หรือเป็นวันแรร์ไอเทมที่แทบไม่มีใครได้เป่าเค้กร่วมกับคุณเลย วันเกิดยอดฮิตวันที่มีคนเกิดมากที่สุดในรอบปีจากสถิติในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาและบางประเทศในยุโรปที่เก็บข้อมูลละเอียดพบว่าเดือนกันยายนโดยเฉพาะช่วงกลางถึงปลายเดือนเช่นวันที่9 12 16และวันที่20กันยายนมักเป็นวันที่มีจำนวนคนเกิดมากที่สุดทำไมกันยายนถึงฮอตขนาดนี้ถ้าลองนับย้อนหลังประมาณ9เดือนจากกันยายนจะไปตรงกับช่วงเทศกาลปีใหม่ธันวาคมมกราคมพอดีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคู่รักมีวันหยุดได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและอากาศก็โรแมนติกเอาเรื่อง
ไม่แปลกเลยที่กันยายนจะกลายเป็นเดือนที่มีผลผลิตแห่งความรักมากที่สุดวันเกิดหายากวันที่มีคนเกิดน้อยที่สุดถ้าไม่รวมวันที่ 29 กุมภาพันธ์ซึ่งมีแค่ทุก 4 ปีวันเดียวแล้ววันธรรมดาที่มีคนเกิดน้อยที่สุดคือวันที่ 25 ธันวาคมวันคริสต์มาสวันที่ 31 ธันวาคมวันสิ้นปีวันที่ 1 มกราคมวันปีใหม่วันที่ 4 กรกฎาคมวันชาติสหรัฐอเมริกาทำไมคนเกิดน้อยในวันหยุดใหญ่วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันสำคัญต่างๆเช่นคริสต์มาสปีใหม่หรือวันชาติเป็นวันที่โรงพยาบาลหลายแห่งอาจมีทีมแพทย์น้อยลงการผ่าคลอดหรือกำหนดคลอดจึงมักถูกเลื่อนให้เร็วหรือช้าออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงวันเหล่านี้ทำให้จำนวนเด็กเกิดในวันดังกล่าวต่ำกว่าปกตินอกจากตัวโมเดลแล้วฟีเจอร์ใหม่อื่นๆคือ Custom Command ตั้งค่าคำสั่งที่ใช้บ่อยๆได้เช่นพิมพ์ doc เพื่อสั่งให้ generate documents from this code รูกำหนดกฎให้ Gemini เขียนโค้ดในแนวทางที่เราต้องการเช่น always generate unit test when creating a new function including entire folder สั่งให้ Gemini อ่านโค้ดทั้งหมดในโฟลเดอร์โดยอาศัยจุดเด่นเรื่อง Context Window ขนาดใหญ่ 1 ล้านโทเค็นของ Gemini ให้รองรับโค้ดจำนวนมากได้ Context Drawer เพิ่ม UI ให้เราเห็นว่า Gemini อ่านไฟล์เก่าใดมาใช้บ้างลบออกหรือเพิ่มไฟล์ใหม่ได้สะดวก Multiple Chat Session แชทคุยกับ Gemini ได้หลายเซสชันพร้อมกันจะได้ไม่ต้องทิ้งของเก่าที่อาจยังเคลียร์ไม่จบแล้วไปเริ่มต้นเรื่องใหม่ได้ Gemini Code Assist สามารถเรียกใช้ได้ผ่านปลั๊กอินของ VS Code และ JetBrains IDE เวลาซื้อตั๋วเครื่องบินคุณเลือกที่นั่งจากอะไรบางคนชอบริมหน้าต่างบางคนต้องริมทางเดินเพื่อสะดวกลุกไปเข้าห้องน้ำแต่มีอีกกลุ่มที่เลือกจากความปลอดภัยโดยเฉพาะในยุคที่ข่าวอุบัติเหตุทางอากาศโผล่มาในหน้าฟีดให้เห็นบ้างประปรายถึงแม้จะรู้ว่าโอกาสเกิดเหตุร้ายบนเครื่องบินนั้นน้อยมากแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราจะนั่งตรงไหนถึงมีโอกาสรอดมากที่สุดคำตอบนี้ไม่ได้มาจากการคาดเดาแต่มีข้อมูลสถิติและงานวิจัยรองรับอย่างจริงจังงานวิจัยว่าอย่างไรนิตยสาร Popular Mechanics เคยวิเคราะห์ข้อมูลจากอุบัติเหตุเครื่องบินกว่า 20 ครั้งย้อนหลัง 30 ปีพบว่าผู้โดยสารที่นั่งบริเวณท้ายลำเครื่องหลังปีกมีอัตราการรอดชีวิตสูงกว่าผู้ที่นั่งบริเวณด้านหน้าโดยในตัวเลขเฉลี่ยผู้โดยสารแถวหลังสุดมีอัตราการรอดชีวิตถึง 69% ส่วนผู้ที่นั่งใกล้หัวเครื่องมีอัตราการรอดชีวิตเพียง 49% ข้อมูลนี้ยังสอดคล้องกับผลทดสอบของ Federal Aviation Administration FAA ซึ่งพบว่าแรงกระแทกจากการตกมักรุนแรงที่สุดบริเวณส่วนหน้าเครื่องที่นั่งริมทางเดินหรือริมหน้าต่างในกรณีที่ต้องอพยพฉุกเฉินที่นั่งริมทางเดินมักจะช่วยให้เคลื่อนตัวได้เร็วกว่าแต่ถ้ามองในแง่ความปลอดภัยจากแรงกระแทกและเศษซากที่นั่งตรงกลางของแถวโดยเฉพาะบริเวณท้ายเครื่องมักจะมีโอกาสรอดมากกว่าเพราะได้รับการห่อหุ้มจากผู้โดยสารด้านข้างแล้วที่นั่งตรงปีกล่ะหลายคนคิดว่าที่นั่งบริเวณปีกคือจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องบินและน่าจะปลอดภัยที่สุดแต่ความจริงคือบริเวณนี้ใกล้ถังเชื้อเพลิงและหากเกิดเพลิงไหม้จากการชนหรือตกโอกาสรอดจะต่ำกว่าจุดอื่นสรุปนั่งตรงไหนปลอดภัยสุดจากข้อมูลหลายแหล่งสามารถสรุปได้ว่าบริเวณด้านหลังเครื่องบินหลังปีกคือจุดที่มีแนวโน้มปลอดภัยที่สุดที่นั่งแถวกลางของแต่ละแถวไม่ใช่ริมทางเดินหรือริมหน้าต่างมีโอกาสรอดสูงในกรณีแรงกระแทกควรนั่งใกล้ทางออกฉุกเฉินเพื่อเพิ่มโอกาสอพยพได้เร็วแม้จะมีข้อมูลชัดเจนว่าที่นั่งด้านท้ายเครื่องและบริเวณแถวกลางของแต่ละแถวมักมีอัตราการรอดชีวิตสูงกว่าแต่สิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือความพร้อมของตัวคุณเองในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินเพราะไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหนการฟังคำแนะนำลูกเรือรู้ตำแหน่งทางออกและปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างมีสติอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณปลอดภัยมากกว่าตำแหน่งที่นั่งเสียอีก